หินชุงไกสสารที่มีอายุ 2,000 ล้านปีเก่าแก่กว่าสิ่งมีชีวิตในยุคแรกภายในบรรจุโมเลกุลคาร์บอนที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งคว้ารางวัลโนเบลมันสามารถนำไฟฟ้าและดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้นี่คือหินที่เชื่อมโยงรางวัลโนเบลสาขาเคมีเข้ากับประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียโดยซาร์ปีเตอร์มหาราชนี่คือเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์ไล่ตามประวัติศาสตร์แต่ก่อนที่โลกยุคใหม่จะรู้จักพลังของมันซาร์ปีเตอร์มหาราชได้ใช้มันมาก่อนจนสามารถชนะสงครามและกลายเป็นตำนานในที่สุดหินชุงไกที่มีสีดำมันวาวสวยงามนี้มีชื่อเรียกพื้นถิ่นในสมัยโบราณว่าหินแอสพิดจากบันทึกทางประวัติศาสตร์คนกลุ่มแรกสุดที่ได้รู้จักและใช้ประโยชน์จากหินชุงไกในการบำบัดเยียวยามีมานานถึง 425 ปีแต่อายุที่แท้จริงของหินชุงไกนั้นมากถึง 2,000 ล้านปีเลยทีเดียวครับหินชุงไกยืนโดดเด่นในหน้าประวัติศาสตร์อย่างองอาจเรื่องราวอันน่าทึ่งของชุงไกได้เริ่มต้นขึ้นในยุคสมัยที่มืดมนที่สุดยุคหนึ่งของรัสเซียที่เรียกว่ายุคสมัยแห่งความโกลาหลเรื่องราวทั้งหมดได้เริ่มต้นขึ้นกับพระมารดาของซาร์ของราชวงศ์โรมานอฟในช่วงต้นทศวรรษ 1600 สตรีผู้สูงศักดิ์นามว่าเซเนียอิวานอฟนาเชสโตวาซึ่งต่อมาคือท่านย่านันมาธามารดาของซาร์ไมเคิลที่ 1ผู้ก่อตั้งราชวงศ์โรมานอฟถูกเนรเทศโดยซานบริสโกดูนอฟไปยังหมู่บ้านโทลวูยาอันห่างไกลในคาเรเลียตำนานเล่าว่าพระนางเซเนียผู้สิ้นหวังล้มป่วยอย่างหนักใกล้สิ้นพระชนเชื่อกันว่าเป็นโรคลมบ้าหมูหรือมีอาการชักชาวบ้านในพื้นที่ได้แนะนำให้พระนางดื่มน้ำและอาบน้ำจากบ่อน้ำลึกลับแห่งหนึ่งที่ไม่เคยมีใครรู้จักและปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นพระนางเซเนียหายจากอาการประชวรอย่างสิ้นเชิงเพื่อเป็นเกียรติแก่การรอดชีวิตของพระนางบ่อน้ำนั้นจึงถูกขนานนามว่าซาเรฟนินสปริงหรือบ่อน้ำแห่งราชินีแต่อนิจจาเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนผ่านปาฏิหาริย์ครั้งนี้ก็ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาเหลือเพียงตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้นการเวลาได้พ้นผ่านไปนานราว100 ปีต่อมาในปี 1714 ซาร์ปีเตอร์มหาราชผู้ยิ่งใหญ่สานักปฏิรูปผู้มุ่งมั่นนำพารัสเซียสู่ความทันสมัยได้เสด็จมายังคาเรเลียเพื่อก่อตั้งโรงถลุงทองแดงคนงานคนหนึ่งชื่ออีวานเรฟโบเอฟป่วยหนักใกล้เสียชีวิตจากพิษโลหะหรือโรคภัยไข้เจ็บได้คลานไปยังบ่อน้ำแห่งราชินีที่ถูกลืมและดื่มน้ำจากบ่อนั้นเพียง3 วันชายที่ใกล้เสียชีวิตนั้นสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติข่าวลือเรื่องปาฏิหาริย์นี้ดังไปถึงหูของซาร์ปีเตอร์มหาราชผู้ซึ่งไม่เชื่อเรื่องงมงายเพราะพระองค์เป็นนักวิทยาศาสตร์โดยธรรมชาติจึงสั่งการให้มีการสืบสวนแหล่งน้ำนี้ทันทีซาร์ปีเตอร์เองซึ่งในขณะนั้นทรงทุกข์ทรมานจากพระอาการประชวรเรื้อรังเชื่อกันว่าเป็นโรคไตและระบบย่อยอาหารได้ทรงทดลองดื่มน้ำนั้นด้วยพระองค์เองและผลลัพธ์ก็คือพระพรานามัยของพระองค์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยความตื่นเต้นในวิทยาการนี้พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นแค่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในปี 1719 พระองค์ได้ก่อตั้งสปาและสถานพยาบาลแห่งแรกในประวัติศาสตร์รัสเซียขึ้นณที่แห่งนั้นพระองค์ตั้งชื่อมันว่ามาเชียลวอร์ดีหรือมาเชียลวอเตอร์สชื่อนี้ไม่ได้ตั้งโดยบังเอิญมาเชียลหมายถึงการทหารและมาจากชื่อของเทพเจ้ามาร์สเทพแห่งสงครามเพราะจุดประสงค์หลักของสปาแห่งนี้คือการรักษาทหารที่บาดเจ็บและเจ็บป่วยจากการศึกทั้งหมดนักวิทยาศาสตร์ในยุคของพระองค์ค้นพบว่าความลับของน้ำนั้นไม่ใช่เวทมนต์งมงายไร้สาระแต่เป็นเพราะน้ำไหลผ่านชั้นหินสีดำอันลึกลับนั้นหินที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหินแอสพิดซาร์ปีเตอร์มหาราชทรงมั่นใจในคุณสมบัติการชำระล้างของหินนี้มากถึงกับออกราชโองการให้ทหารรัสเซียทุกคนพกหินแอสพิดชิ้นเล็กๆติดตัวไว้ในกระติกน้ำตลอดเวลาในตำนานทางทหารเล่าว่าในช่วงมหาสงครามเหนือโดยเฉพาะในยุทธการที่โปตาวากับสวีเดนกองทัพรัสเซียที่ดื่มน้ำที่ชำระแล้วด้วยหินชุงไกมีสุขภาพที่แข็งแรงในขณะที่กองทัพสวีเดนที่อาจดื่มจากแหล่งน้ำเดียวกันแต่ไม่ได้ชำระกลับล้มป่วยด้วยโรคบิดจนกองทัพอ่อนแอและพ่ายแพ้ในที่สุดชุงไกจึงไม่ได้เป็นแค่หินรักษาโรคแต่ในประวัติศาสตร์มันคืออาวุธลับที่ช่วยพิทักษ์กองทัพและนำมาซึ่งชัยชนะแห่งจักรวรรดิรัสเซียครับลักษณะและคุณสมบัติทั้งหมดของหินชุงไกคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าหินชุงไกมีแค่ลักษณะเดียวแต่ความจริงแล้วพลังงานและคุณค่าของมันถูกแบ่งตามเกรดอย่างชัดเจนดังนี้ชนิดที่1 Elite ชุงไกชั้นสูงหรือ Elite Grade นี่คือหัวกะทิที่หายากที่สุดมีคาร์บอนบริสุทธิ์สูงมากถึง 98% มีความมันวาวตามธรรมชาติสูงเหมือนโลหะสีเงินมีน้ำหนักเบาอย่างน่าประหลาดใจและเปราะมากมันไม่สามารถนำมาขัดหรือแกะสลักเป็นรูปทรงได้เพราะมันจะแตกทันทีจึงถูกขายในรูปก้อนดิบเท่านั้นและนี่คือเกรดที่ทรงพลังที่สุดของน้ำชุงไกตามตำนานครับ
ชนิดที่ 2 ชุงไกเปโตรฟสกี้ตั้งชื่อตามซาร์ปีเตอร์มหาราชมีคาร์บอนประมาณ 50-70%มีความแข็งแรงและเสถียรเพียงพอที่จะนำมาตัดเจาะและขัดเงาให้ขึ้นเงาสวยงามได้โดยไม่แตกหักง่ายมีลักษณะเด่นสีดำทึบนี่คือเกรดที่นิยมนำมาทำเครื่องประดับลูกปัดหรือลูกกลมขนาดต่างๆยังมีคุณภาพสูงเพราะมีความเสถียรมากกว่าชนิดที่ 1ชนิดที่ 3ชุงไกเกรดทั่วไปนี่คือเกรดที่พบมากที่สุดมีคาร์บอน 30-50% ที่เหลือคือซิลิเกตและแร่อื่นๆมีลักษณะเด่นคือสีดำด้านเป็นชนิดที่ถูกนำมาแกะสลักเป็นพีระมิดลูกบาศก์หรือแผ่นสำหรับวางป้องกัน EMF มากที่สุดเพราะมีปริมาณมากและราคาถูกจับต้องได้หัวใจสำคัญที่ทำให้ชุงไกแตกต่างจากหินทุกชนิดในโลกคือฟูลเลอรีนความลับเจ้าของรางวัลโนเบลในปี 1996 นักวิทยาศาสตร์ 3 ท่านได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีจากการค้นพบฟูลเลอรีนชุงไกคือสสารธรรมชาติเพียงชนิดเดียวในโลกที่ถูกค้นพบว่ามีฟูลเลอรีนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้รับการยกย่องในวงการวิทยาศาสตร์ว่าเป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระมีศักยภาพสูงในนาโนเทคโนโลยีและการแพทย์การทดสอบการนำไฟฟ้าในชุงไกแท้นั้นทำได้ง่ายมากที่สุดโดยเฉพาะชนิดที่ 1เพราะมันนำไฟฟ้าได้เกือบเหมือนโลหะเพราะโครงสร้างคาร์บอนที่อัดแน่นคุณสมบัตินี้เองคือกุญแจสู่ความสามารถในการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชุงไกไม่ได้สะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนโลหะแต่โครงสร้างคาร์บอนและฟูลเลอรีนของมันทำหน้าที่เหมือนหลุมดำหรือฟองน้ำที่ดูดซับและสลายคลื่นเหล่านั้นมันเปลี่ยนพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานรูปแบบอื่นเช่นความร้อนในระดับที่วัดไม่ได้ทำให้คลื่นเหล่านั้นเป็นกลางและไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์ในร่างกายคุณสมบัติการกรองน้ำซาร์ปีเตอร์มหาราชใช้โครงสร้างคาร์บอนของชุงไกทำหน้าที่เหมือนถ่านกำมันหรือ Activated Carbon คุณภาพสูงมันดูดซับคลอรีนแบคทีเรียโลหะหนักและสารปนเปื้อนในขณะเดียวกันฟูลเลอรีนที่อาจละลายออกมาในปริมาณเล็กน้อยก็จะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระในน้ำส่วนมหากาพย์ความเป็นมา 2,000 ล้านปีนั้นถือว่าชุงไกเป็นพยานแห่งยุคบรรพกาลตัวจริงซึ่งถือกำเนิดในยุคพาลิโอโพเทโรโซอิกพบมากที่แถบทะเลสาบโอเนกาใกล้หมู่บ้านชุงกาในแคว้นคาเลเลียทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียมันเก่าแก่กว่าสิ่งมีชีวิตซับซ้อนในยุคแรกเก่าแก่กว่าไดโนเสาร์มันคือพยานของโลกในยุคที่เพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างชีวิตอย่างแท้จริงปริศนาแห่งการก่อกำเนิดนักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกันว่าชุงไกที่มีคาร์บอนบริสุทธิ์สูงขนาดนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรในยุคที่โลกยังไม่มีป่าไม้ทฤษฎีที่ 1 กระแสหลักมันคือซากฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตยุคแรกสุดเกิดจากการทับถมของจุลินทรีย์หรือสาหร่ายเซลล์เดียวนับล้านตันในก้นทะเลสาบโบราณทฤษฎีที่ 2 นอกกระแสนี่คือซากของอุกกาบาตขนาดยักษ์หรือดาวเคราะห์น้อยเฟทอนที่แตกสลายที่นำพาคาร์บอนรูปแบบพิเศษอย่างฟูลเลอรีนมาจากห้วงอวกาศและพุ่งชนโลกบริเวณคาเรเลียประเทศรัสเซียซึ่งหากเป็นจริงชุงไกก็คือสสารจากต่างดาวความเชื่อทางพลังงานเป็นหินแห่งการชำระล้างเชื่อว่าชุงไกเป็นเครื่องฟอกพลังงานที่ทรงพลังที่สุดมันช่วยทำความสะอาดออร่าขจัดพลังงานลบที่เกาะติดความเครียดและพลังงานขยะที่เราสะสมมาจากสภาพแวดล้อมชุงไกไม่ใช่หินที่อ่อนโยนมันคือการดีท็อกซ์ทางจิตวิญญาณที่รุนแรงมันจะดึงพลังงานลบที่ซ่อนอยู่ออกมาทำให้บางคนรู้สึกหนักหรือไม่สบายในช่วงแรกก่อนจะรู้สึกเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนชุงไกคือหินแห่งจักระที่ 1ที่ลึกที่สุดแต่มันไม่ได้แค่เชื่อมเรากับโลกเท่านั้นมันเชื่อมเรากับจุดกำเนิดช่วยให้จิตใจที่ฟุ้งซ่านกลับสู่สภาวะศูนย์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำสมาธิขั้นสูงโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ